กลับมาพบกับหมอปลายในช่วงสุดท้ายนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้โทรเข้ามาให้รีบโทรเข้ามานะคะ เวลาเหลืออีกนิดเดียวเองค่ะ ก็มาเริ่มกันที่สายแรกเลยนะคะ คุณอรทัยค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะคุณอรทัยนามสกุลอะไรคะบัวสายค่ะค่ะ วันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ เกิดวันที่ 9 กันยา 2516 วันอาทิตย์ปีฉลูค่ะค่ะถามเรื่องอะไรก่อนคะเจ้าที่ค่ะบ้าน150ค่ะค่ะหมู่4ค่ะตำบลเมืองการุ้มค่ะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะไทยธานีหมู่บ้านหรือว่าบ้านปลูกเองคะเป็นบ้านปลูกเองค่ะ เป็นบ้านห้องแถวอะค่ะเป็นบ้านห้องแถวปลูกเองค่ะถ้าเข้าซอยเนี่ยค่ะเข้าซอยผ่านตรงที่เป็นเหมือนยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างเป็นเหมือนต้นกกหรือต้นหญ้าเยอะๆไปแล้วหรือยังคะหรือว่าก่อนถึงคะตอนนี้คือว่าแถวตรงหน้าบ้านเนี่ยคือว่าไม่มีต้นไม้อะไรไม่มีต้นหญ้าอะไรเลยค่ะเพราะว่าเป็นถนนใหญ่แล้วก็มีทางเท้าอะค่ะแล้วก็มีห้องติดกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นห้องแต่ไม่ใช่ตึกใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ข้างหน้าซอยมีวัดอะไรไหมคะก็ห่างไปหน่อยอะค่ะห่างไปหน่อยวัดชื่ออะไรคะวัดเมืองการุ้งค่ะของคุณอยู่ห้องที่เท่าไหร่คะแต่ข้างๆบ้านนะมันจะมีซอยเข้าไปหน่อยนึงแต่อยู่ห้องที่1 2 4ค่ะห้องที่4ค่ะที่มีเหมือนไม้แขวนอยู่ไหมคะไม้แขวนเป็นเหมือนไม้แขวนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่บ้านเดียวกันหรือบ้านข้างๆคะไม้แขวนหรอคะไม่มีอะค่ะมีแต่หน้าบ้านนะมีเป็นปลูกกระท่อมไว้ค้าขายของอยู่อะค่ะเป็นเหมือนกระท่อมเป็นไม้ใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นแฝดเอาแฝดมุงไว้อยู่หน้าบ้านเลยค่ะโอเคค่ะบ้าน2 ชั้นหรือชั้นเดียวคะชั้นเดียวค่ะชั้นเดียวนะคะในบ้านตอนนี้มีผู้ชายอยู่ไหมคะมีผู้ชายไม่ได้ใส่เสื้ออยู่ไหมตอนนี้เขาออกไปแล้วไม่มีแล้วค่ะออกไปแล้วใช่ไหมคะออกข้างนอกแล้วโอเคเจ้าที่ตรงนี้ค่ะท่านมองเข้าบ้านนะคะเดินไปขวามือประมาณ5-6หลังนับจากนั้นมีเหมือนต้นไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทำมุมไว้สำหรับไหว้เจ้าที่อะค่ะเจ้าที่อยู่ตรงนั้นอาจารย์คะคือว่านะบ้านนะหนูสร้างเจ้าที่ไว้หลังบ้านนะคะสร้างศาลตายายด้วยแล้วศาลพระภูมิด้วยจะอยู่ข้างหลังบ้านค่ะทำไมถึงสร้างข้างหลังบ้านคะเพราะว่าปกติเจ้าที่ไม่ให้ข้างหลังบ้านนะข้างหน้าแบบมันติดกับถนนแล้วก็ติดกับทางเท้าไม่มีที่ว่างที่จะตั้งได้เลยอะค่ะค่ะเจ้าที่ของคุณตอนนี้ที่เขายืนบอกไปว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนเนี่ยคือถัดออกไปจากบ้านคุณประมาณ5-6หลังแล้วมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเสาเหล็กหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะท่านอยู่ตรงนั้นกับกระถางใช่ลองดูนะคะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยออกไปเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยคุณเดินไปซ้ายมือเดินไปแล้วเดินไปจะเจอเหมือนกับกระถางดินเผาเนี่ยแล้วก็เป็นต้นไม้เหมือนพวกมันเป็นแง่งเหมือนกับอะไรว่านหางจระเข้หรือว่าอะไรที่มันเป็นกิ่งเขียวๆอะค่ะเขียวๆอยู่ในกระถางอะแล้วก็มีเหมือนรอยปักธูปเจ้าที่หลักอยู่ตรงนั้นค่ะค่ะข้างหลังบ้านเนี่ยไปไม่เห็นเลยนะคะค่ะลองไหว้ตรงนั้นดูเผื่อจะได้ขออะไรได้ตามสิ่งที่ต้องการนะคะเดินไปทางซ้ายมือใช่ไหมคะใช่ค่ะค่ะแล้วบ้านนี้ค้าขายดีไหมคะอาจารย์ถามว่าบ้านนี้ค้าขายดีไหมถ้าไหว้เจ้าที่ดีๆอะค้าขายดีค่ะท่านบอกว่าคุณไหว้มีการจุดธูปอยู่ตรงใกล้ๆไม้อะไรสักอย่างไหมคะมีต้นชมพู่ค่ะตรงนั้นจะมีจอมปลวกอยู่ด้วยก็เลยไหว้จอมปลวกด้วยแล้วก็ไหว้ศาลด้วยอะค่ะค่ะตรงนั้นนะคะท่านบอกว่าให้ไหว้ด้วยผลไม้กับขนมตรงนั้นจะเป็นจอมปลวกนะคะแล้วก็มีต้นไม้ชมพู่ต้นใหญ่ค่ะท่านบอกว่าถ้าอยากจะบนตรงนั้นนะคะให้ไหว้ด้วยขนมไทย10 อย่างค่ะถ้าจะบนแล้วก็ถามว่าเหมาะกับการค้าขายไหมขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณนั้นเลยค่ะใช่เพราะฉะนั้นไหว้ดีๆนะคะแล้วการเงินพื้นดวงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์การเงินนะคะปีนี้อายุ41เข้า42นะคะค่ะโอเค41เข้า
ปีนี้การเงินค่อนข้างสะดุดค่ะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยดีขึ้นเยอะมากปีนี้สะดุดเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของคนผิวดำแดงหรือคนผิวเข้มเนี่ยที่สร้างความเดือดร้อนให้จะต้องจ่ายเงินเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินนะคะแล้วเป็นคนผิวเข้มห้ามให้เด็ดขาดค่ะคนนี้จะทำให้เสียเงินทั้งปีเลยค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปค่ะคุณจุฑารัตน์ค่ะค่ะคุณหมอหมอปานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจุฑารัตน์ฤดีศิลป์ค่ะค่ะขอวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ15 ตุลา 2509ค่ะค่ะวันอะไรคะปีมะเมียวันเสาร์ค่ะปีมะเมียนะคะวันเสาร์ค่ะค่ะถามเรื่องอะไรก่อนคะถามเรื่องการค้าค่ะคุณหมอค้าขายอะไรอยู่คะตอนนี้ขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะค่ะอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่ที่ไหนคะอยู่ตรงถนนพญาสุเรนนะคะถนนพญาสุเรนอยู่ช่วงไหนของพญาสุเรนคะขอระบุที่นิดนึงค่ะ666ว่าได้ที่นะคะคุณหมอคะ666/87 ถึง 88 87 ถึง 88ค่ะถนนพญาสุเรนค่ะแขวงบางชันคลองสามวาค่ะกรุงเทพ10510ค่ะอยู่ตึกแถวไหมคะตึกแถวค่ะตึกแถวใช่ไหมคะอยู่ติดถนนใหญ่ไหมคะติดถนนใหญ่ค่ะซ้ายมือใช่ค่ะมีกี่ชั้นคะมีชั้น4ไหมคะมี4ชั้นค่ะค่ะชั้น4ทำบุญบ้างไหมคะชั้น4เป็นดาดฟ้าค่ะดาดฟ้าใช่ไหมคะแล้วมีสร้างอะไรประหลาดไว้บนนั้นไหมคะมีการสร้างศาลหรือว่าเอาอะไรตากผ้าไว้ไหมคะไม่มีค่ะไม่มีนะคะถ้าไม่มีอยากค้าขายดีที่บ้านหลังนี้นะคะค่ะชั้นก่อนขึ้นชั้น4เนี่ยเป็นบันไดแบบมืดค่ะค่ะเอาสังฆทานนะคะไปวางไว้ตั้งแต่ทางขึ้นบันไดระหว่างชั้น3กับชั้น4มันเหมือนเป็นขอบหรือเป็นเคิร์ฟอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะท่านบอกว่าวางไว้ตรงนั้น1จุดขึ้นมาหัวบันไดอีก1จุดค่ะเปิดประตูแล้วก็วางอีก3จุดเป็น5ชุดค่ะแล้วก็ลงมาชั้น2 1ชุดชั้น1อีก1ชุดค่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยวางในชั้น1ก็ได้ค่ะแล้วก็จุดธูปบอกเจ้าที่ว่าลูกขอทำบุญบ้านขอให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมภเวสีที่อยู่ณที่นี้เนี่ยมารับบุญนะคะแล้วก็ขอพรทำบ่อยแค่ไหนก็ได้ค่ะโดยเฉพาะชั้น4นะคะชั้น3ขึ้นชั้น4เป็นชั้นที่จะทำให้คุณมีเงินถ้าคุณดูแลเขาดีค่ะแล้วก็บ้านหลังนี้ถือว่าพื้นดินมีประวัติแต่จริงๆแล้วด้วยพื้นดวงกับทุกอย่างเนี่ยเหมาะกับการค้าขายที่ทำอยู่แล้วนะคะโอเคนะคะก็ยังไงติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะก็พบกับปายวันจันทร์หน้านะคะอาจจะแบบว่ากระชั้นชิดนิดนึงแต่ปายพยายามเร่งให้หลายๆท่านนะคะได้โทรเข้ามาแล้วก็พยายามตอบ SMS ให้ได้มากที่สุดค่ะเน้นเหมือนเดิมนะคะรายการนี้นะคะเป็นเพียงรายการเดียวเท่านั้นที่ปายจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ตรวจดวงชะตากับปายแบบฟรีๆโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามได้ค่ะทุกวันจันทร์นะคะในรายการเสียงกระซิบจากยมพบาลนะคะถ้าอยากจะสอบถามนะคะว่าปายมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยสามารถเข้าไปเซิร์ชใน Facebook ของปายหรือแฟนเพจก็ได้นะคะปายจะประกาศทุกอย่างไว้ในนั้นค่ะสำหรับวันจันทร์นี้นะคะปายก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะเวลาเดิมค่ะ 20:30 ค่ะสวัสดีค่ะ